ถ้าหากปล่อยสบายใจให้เขายัดหน้าป้อมมาและกะหวังจะใช้เมตายิงไกลสวนกลับไปเนี่ยมันอาจจะสายเกินแก้ไปก็ได้ครับผมลองดูตานี้กันดีกว่าเจ้าเจวิ่งมายัดหน้าป้อมนี้ไอเทมอะไรไม่กดเลยครับผมโดนครีป้อมแตกทันทีไม่ทันได้ใช้ไอเทมสวัสดีครับพ่อผมแมคคอนอชแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังอัปเดตเข้าสู่เดือนพฤษภาคมกับการมาของเรนเจอร์ใหม่เจ้าเจมนักแข่งรถตัวนี้ที่บอกได้เลยว่าผมให้เวลาหลีกตำนานเนี่ยเขาลองทดสอบลองใช้งานกันก่อนสักพักหนึ่งนะครับและค่อยมารีวิวกันในวันนี้ในร่างที่สุดของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น9ดาวแม็กพรสวรรค์ตันนะครับ P100 แล้วก็ศักยภาพตีบวก 2,000 กันเลยนั่นเองนะครับผมจุดเด่นหลักของเจ้าเจมตัวนี้คือสกิลบัฟที่2นี่ครับที่สร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกเราอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นบัฟอมตะบัฟหลบหลีกถึง 60% แล้วก็บัฟหลบสกิลถึง 60% นั่นเองนะครับผมรองลงมาครับก็คือสกิลดาเมจของเขาเพราะว่ามันเป็นสายพลังโน้ตดาเมจไม่ได้หนักอยู่แล้วแต่เราหวังพึ่งทางด้านของการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังใส่ศัตรูพร้อมกับทะลุอมตะนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังมีข้อเสียสำหรับสกิลนี้ก็คือมีแอนิเมชันการออกสกิลที่ช้าไปเล็กน้อยนั่นเองนะครับผมทำให้อาจจะโดนขัดจากศัตรูที่มีการป่วนได้นั่นเองนะครับผมและเกมเนี่ยก็ให้ความถึกมาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยครับเพราะว่าพลังชีวิตให้มาสูงถึงเกือบ24ล้านกันเลยทีเดียวบวกกับพลังแฝงหลบที่ค่อนข้างเวอร์แล้วก็ความถึกที่ค่อนข้างสูงในตัวด้วยนั่นเองนะครับผมยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมีความสามารถครับกันหยุดเวลา5วิที่สามารถเคาน์เตอร์คอมโบหยุดเวลา5วิในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับและมาพร้อมกับความสามารถใหม่อย่างหัวขโมยแร่ธาตุที่ยังออกมาไม่เยอะมากนักก็เลยยังไม่เห็นผลลัพธ์การใช้งานที่มากมายสักเท่าไหร่แต่บอกได้เลยว่าใช้งานค่อนข้างดีนอนครับสำหรับความสามารถนี้และก็ความสามารถ9ดาวครับมีเลือกถึง4อย่างเลยนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าดีที่สุดเนี่ยคงจะเป็นลาดแซกแท็กอยู่ดีนะครับรองลงมาก็อาจจะเป็นการลำนำก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดเนาะส่วนร่างโคมผมคิดว่ายังไม่ค่อยโอเคสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เท่าไหร่รวมกระทั่งถึงบาเรียสมบูรณ์แบบด้วยเนื่องมาจากว่ามูลกับปะมันยังอยู่นั่นเองนะครับผมทำให้ความสามารถนี้มันก็เลยใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองร่างโคนก็ไม่ได้ช่วยให้หัวขโมยแร่ธาตุติดได้เบิ้ล2ครั้งโนปล่อยมา2ทีก็ติดได้ทีเดียวดีเพราะว่ามันมีคูลดาวน์1วินั่นเองนะครับส่วนระบบพรสวรรค์ของเจ้าเจมนักแข่งรถโดยเฉพาะพรสวรรค์หลักขั้นที่1นะครับผมนั่นคือระหว่างการต่อสู้มันจะเกิดผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ 100% เมื่อเรากดปล่อยตัวนะครับผม1เลยจะลดเวลาคูลดาวน์สกิล2วินาทีครับไม่ว่าจะเป็นสกิลบัฟหรือสกิลดาเมจปั่นป่วนศัตรูนั่นเองนะครับผมรวมถึงเอฟเฟกที่2ครับช่วยให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นถึง2เท่าเป็นระยะเวลา2วินาทีวิ่งไปกินตำแหน่งวิ่งไปกินพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับโดยระหว่างติดเอฟเฟกนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนไว้เลยว่ามันจะไม่เกิดการบัฟหน้าป้อมในระยะใกล้แต่มันจะไปบัฟที่กลางแมปซึ่งมันก็คล้ายคลึงกับตัวของบราวช้างเลยนั่นเองเนาะที่บัฟค่อนข้างไกลป้อมนั่นเองนะครับผมและลำดับถัดมาสำหรับพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็ตามปกติของสายพลังไดโนเพิ่มต้านสกิล 20% เพิ่มพลังโจมตีกายอีก3เท่าแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก4เท่าเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ใช่ว่าตัวมันเนี่ยจะมีแต่ข้อดีเสมอไปข้อเสียมันก็ต้องมีอยู่บ้างนะครับผมนั่นก็คือข้อที่1ครับในยุคมูลกับป่าแบบนี้ตัวชนที่ไม่มีเฮือกสุดท้ายเนี่ยอาจจะยืนอยู่ได้ลำบากนั่นเองครับและก็ข้อที่2เนี่ยแอนิเมชันการออกสกิลป่วนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะช้าครับมีอาการลีลาอยู่พอสมควรน้องอาจจะโดนศัตรูขัดได้โดยง่ายเองโดยก่อนจะไปทดสอบกันครับเราใส่เกียร์ให้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้น1ดาบเคนสเกะครับพลังชีวิตลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์มีสกิลพัดเพิ่มเติมช่วยหลบสกิลเพิ่มอีก 20% ช่องกลางครับห่วงยางหน้าร้อนพลังชีวิตหลบสกิลลดแรกออปชั่น4เลือกหลบหลีกการตีปกติเพิ่มอีก 40% เนาะปิดท้ายด้วยนาฬิกาทนทานลีโอนาร์ดครับผมมีหลบสกิลต้านสกิลลดแรกออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมทำให้เซตัสณตอนนี้ครับผมเป็นหลบ100ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดแล้วก็ลดแร่3จุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีหลบหลีกเพิ่มเติมอีก 40% นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วไม่รอช้าไปเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่าครับผมกับด่านเจ้าประจำของเราครับ396ตีกับบอลนกนิดนึงว่าการใช้งานท่าทางเนเวชั่นมันเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมมาลองดูแล้วกันเนาะให้บอลนกเดินออกมาจากป้อมกันนิดนึงนะครับจากนั้นเราปล่อยเจ้าเจลไปเลยนี่ครับพุ่งเป็นจรวดจากพรสวรรค์ของเขาตำแหน่งบัฟทันทีนะครับจากนั้นตีปกติกันไปนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าแฝงหลบมันเป็นยังไงบอลนกตีเข้าบ้างหรือเปล่านะครับผมตัวพวกนี้มันมีสตาร์ติดมาด้วยก็ยังเหมือนจะตีเจมไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียวครับขึ้นพลาดกันแบบรัวๆแล้วเจมก็ใส่สุดคืนไปมีเจ้ายอมาช่วยด้วยนะครับผมแล้วยังไงเจ้าเจมก็ยังขึ้นพลาดกันแบบรัวๆอย่างต่อเนื่องครับไม่สะดุ้งสะเทือนจากไดเมจของลูกน้องหรือแม้กระทั่ง
บอลนกเลยแม้แต่ดอกเดียวนั่นเองครับผมคำถามถัดมาที่หลายคนสงสัยคือเจ้าเจมีพรสวรรค์มันวิ่งเร็วมันจะบัฟหน้าป้อมอยู่หรือเปล่าผมก็ตอบได้เลยว่ามันบัฟนะครับผมนะเห็นได้ว่าบัฟค่อนข้างไกลโน้แล้วก็ค่อยเดินเข้าตำแหน่งอีกเล็กน้อยนะครับถึงจะเป็นตำแหน่งระยะยืนของมันที่แท้จริงเองลองปล่อย1ตัวก็ได้นะครับนี่มันเบรกก่อนจังหวะแรกเพื่อบัฟนะครับแล้วก็เดินเข้าตำแหน่งในระยะ85จุดของมันนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ายังมีการบัฟหน้าป้อมอยู่แต่ว่าเรียกว่าบัฟโคตรอภิมหาไกลป้อมกันแล้วกันเพราะว่ามันต้องติดวิ่งเร็วกันก่อนค่อยบัฟหน้าป้อมนั่นเองนะครับจากนั้นมาทดสอบที่ด่าน408กับความแม่นยำในตัวเจ้าเจมกันหน่อยว่าแม่นแค่ไหนกันเชียวนะครับผมมาปล่อยออกมาเลยครับผมนี่ครับออกสกิลเดเมจเลยทันทีเพราะว่าไม่ถึงระยะบัฟนั่นเองนะครับระยะบัฟมันไกลมากๆนะครับผมก็เลยเข้าตำแหน่งและออกสกิลเลยทันทีหรือว่าจะเป็นบัฟก็ตามแต่นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าความแม่นของมันก็ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ได้สูงปรี๊ดเวอร์แต่อย่างใดนะครับผมถือว่าค่อนข้างแม่นละกันเนาะออกอีกสัก1ทีสิเจ้าเจมขอพุ่งหน่อยโป๊ะนี่เป็นไงก็พอได้อยู่นะครับความกว้างอยู่ที่450จุดค่อนข้างลึกพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับสกิลที่1ในการปั่นป่วนแล้วก็ทำดาเมจใส่ศัตรูเนาะส่วนสกิลบัฟนี่ก็300จุดเท่านั้นนะครับแล้วมาเทความถึกปิดท้ายที่ด่าน444กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรผลก็ปล่อยเจมสัก 3-4 ตัวละกันประมาณนี้นะครับผมดูซิว่าไอ้3ตัวนี้เนี่ยมันจะยืนอยู่ได้นานแค่ไหนกันเชียวนะครับผมมันมีแค่บัฟหลบหลีกหลบสกิลและอมตะไม่มีทางด้านของบัฟฮิลไม่มีบัฟเกราะเลือดนะครับผมและจะเห็นได้ว่าศัตรูมาเป็นกองทัพนะครับมันก็ยังยืนอยู่กันครบถ้วน3ตัวนะครับผมโดนตีก็ขึ้นพลาดกันแบบรัวๆไม่ว่าจะหลบหลีกหรือหลบสกิลก็ตามแต่นะครับยังตีเอาไม่ลงครับผมเราก็ผลักกระเด็นศัตรูได้รัวๆนั่นเองครับฉะนั้นแล้วความถึกเราเชื่อมือได้แน่นอนครับต่างกับร่างไฮเปอร์อย่างเห็นในชัดร่างไฮเปอร์ว่าดูดีแล้วร่างนี้ชัดเจนมากกว่าว่าถึกจัดๆพึ่งตายตัวแรกเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเป็นไงขนาดเลือดเขาลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ยังยืนถึกยืนทนให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีนั่นเองตัวที่2ยังไม่ตายด้วยซ้ำไปจากนั้นจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับโดยคู่แรกขอเป็นไหวพริบธาตุไฟของเจ้าจินซีกันก่อนนะครับใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุและใส่เจาะทักษะไหนมาดูซิว่าเจอจินซีที่มีรถต้านแต่เป็น9ดาวแม็กฝั่งเราแทนเนี่ยจะรอดได้บ้างหรือเปล่าอมตะไปก่อนนะครับผมว่าเราวิ่งเร็วเกินไปบอดรีบกดไอเทมกันเลยทีเดียวนะและยังไงดีครับผมต่อยหมัดหยงชุนคือถ้าโดนคือแตกทันทีครับไม่ต้องรอ2หมัดไม่ต้องพึ่งลดต้านโอ้โหแต่ว่าถ้าหลบได้ก็รอค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าขึ้นพลาดกันแบบรัวๆมายืนค้ำหน้าเจ้าจินซีไหวกันนั่นเองนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะโดนพีชีพตายซะมากกว่านะครับรอบสังหารนะโอ้โหก็ตามสภาพที่ควรจะเป็นแอบผิดหวังเล็กน้อยคิดว่าจะมีความถึกมากพอที่จะรับจินซีไหวสักหมัดหนึ่งแต่สุดท้ายไม่ใช่ครับทีเดียวบินเหมือนกันแต่ว่าเน้นหลบหลีกเวอร์กันเป็นหลักคู่ถัดมาจับมาเจอกับไหวพริบไม้ก็บ้างเจ้ารูเดียสนะครับที่ใส่ทั้งโดนนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุและใส่เจาะทักษะไหนดูซิว่าเจอกับตัวที่มีลบบัฟแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าเจมติดบัฟกลางแมปกันไปก่อนนะครับผมรูเดียสเดินออกมายิงกันรัวๆนะขโมยแรกก็มองขวาบนเอาละกันนะครับว่าติดถี่ขนาดไหนในร่าง9ดาวแม็กนะครับรูเดียสยังไม่ยิงสว่างเลยดอกที่1ไปโอ้โหดอกเดียวบินนะผมถือว่าไม่ได้ถึกเวอร์จริงครับผมรูเดียสก็เอาลงได้ในดอกเดียวเหมือนกันครับไม่ต้องพึ่ง2ดอกแต่ว่าถ้าหลบได้ก็ได้เข้าตำแหน่งเล่นแบบนี้ครับกองหน้าเห็นได้ว่าขึ้นพลาดแบบรัวๆอยู่นั่นเองครับผมหลายตัวคือยืนรอดปลอดภัยครับถือว่าพลังหลบนี่แฝงเวอร์จัดต่อมาเป็นไหวพริบน้ำกันบ้างนะครับผมอย่างเจ้าโซจินั่นเองใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุและใส่เจาะทักษะไหนดูซิมาเจอโซจิที่มีลดหลบสกิลบ้างเจ้าเจมจะรอดปลอดภัยได้นานแค่ไหนครับผมโซจิบัฟหน้าป้อมกันไปก่อนครับผมลงสกิลมาดอกเดียวบินเลยทันทีครับผมโอ้โหรุนแรงจริงก็เรียกได้ว่าไปตามคาดละกันนะครับเพราะว่าดาเมจที่เราเทสมา3ท่าตัวนี้นะครับเราใส่เจาะทักษะหมดเลยนะผมทำให้สายพลังเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยถึกนั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันถึกสูงมากเลยแต่ว่าโดนลดต้านทำให้ต้านมันหายไปจากเจาะทักษะเองมันก็เลยเหมือนกับว่าตัวมันเปราะบางนั่นเองนะครับผมจากนั้นลองจับมาเจอกับบาวร็อกกันบ้างครับดาเมจท่าแสงที่เราทั้งชนะทางทั้งแพ้ทางไปใน
ในตัวนั่นเองนะครับผมแต่เราใส่แค่โดนแน่นอนคู่กับอัปเกรดท่าบวกกับเพิ่มดาเมจ N% เท่านั้นเนาะไม่มีเจาะทักษะนะครับไหนดูสิว่าเจ้าเจมส์จะรอดปลอดภัยหรือเปล่าเจอดาเมจที่ไม่มีเจาะเนาะแต่ว่าเป็นตัวชนะทางธาตุโอเคดอกเดียวไม่ตายต้อง2 ดอกนะครับเห็นกันชัดว่าติดหัวกะโหลกก่อน1 ครั้งนะครับผมยังไม่ตายโดยทันทีนะโอเคอันนี้ชัดเจนมากนะว่าต้อง2 ทีขึ้นไปนั่นเองนะครับผมแล้วตัวบาวร็อกมันมีลบบัฟด้วยนะครับผมบัฟเจ้าเจมส์ก็เลยไร้ผลนั่นเองนะครับลงดาเมจกันตุ้มตามแต่ว่ายังมีโอกาสได้เข้าตำแหน่งโน้นเนื่องจากเจมส์เนี่ยมันหลบค่อนข้างเวอร์เป็นพิเศษเลยนี่ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับขึ้นพลาดเห็นบ่อยมากๆนะนี่ขนาดบัฟมันไร้ผลเพราะว่าโดนลบบัฟเนี่ยก็ยังคงมีขึ้นพลาดและได้เข้าตำแหน่งให้เห็นถัดมาครับจะมาเจอกับไหวพริบท่านมืดอย่างเจ้าบอสนั่นเองนะครับผมใส่ทั้งโดยแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดท่าและใส่เจาะทักษะผลลัพธ์ของคู่นี้คิดว่าน่าจะเหมือนกับตอนสู้กับโซจินะครับผมเพียงแต่ว่าบอสมืดอาจจะยิงโดนน้อยหน่อยทำให้เจ้าเจมส์ยืนรอดได้มากยิ่งขึ้นนะนี่ไงยิงไม่โดนเลยสักตัวนะครับผมโอเคพอโดนบ้างและก็ตายทันทีเหมือนกันในดอกเดียวนะครับแล้วก็เจ้าเจมส์ก็มีโอกาสได้เข้าตำแหน่งเยอะเพราะบอสมืดมันยิงไม่ค่อยโดนแล้วนั่นเองครับผมแว่นไม่ค่อยใส่นะไม่ค่อยล้างนั่นเองครับมองไม่เห็นนะก็จะได้เข้าตำแหน่งบ่อยๆหน่อยนะครับต่อมาจับมาเจอสายว่องไวกันบ้างเจ้า Power นะครับใส่ทั้งโดนแน่นอนเพิ่ม Damage N% อัปเกรดท่าแล้วก็มีเจาะทักษะด้วยดูซิว่า Damage แสงไวจะเอาลงหรือเปล่าปล่อยเจมส์ออกไปเลยผมวิ่งอย่างรวดเร็วนั้น1 ทีบินเลยหรือเปล่าหรือว่าต้อง2 ทีกันแน่นะครับผมเพราะว่าเจ้า Power มีลดต้านทุบ1 ดอกบินไปเลยครับผมโอ้โหอันนี้ชัดเจนแจ่มแจ๋วนะ1 ดอกบินเหมือนเดิมครับผมพลังแห่งเจาะทักษะนี่มันน่ากลัวจริงๆนี่บินหมดเลยนะครับอันนี้ชัดเจนมากว่าไม่มีติดหัวเป็นรูปเขาเจ้า Power นั่นเองนะครับผมโอ้โหทุบทีเดียวร่วงหมดเลยนะครับทางคริก็ยังเอาไม่ลงง่ายๆนะครับผมทางคริถือว่าค่อนข้างนานอยู่เนาะร่างไฮเปอร์แป๊บเดียวแตกแต่ว่าร่าง9 ดาวแม็กพรตอนนี้คือรับทางคริได้สบายๆนะครับผมแต่ทางดาเมจไม่รอดเหมือนเดิมนะสุดท้ายมาปิดจบที่ตัวกับปะกันบ้างที่หลายคนน่าจะมีความสงสัยว่าถ้าเป็น9 ดาวแม็กเนี่ยมันจะยื้อสู้กับปะได้มากขนาดไหนนั่นเองนะครับผมใส่โดนแน่นอนครับใส่อัปเกรดท่าแล้วก็ใส่ N% damage เพิ่มเติมนั่นเองไหนดูสิว่าพอเป็น9 ดาวแม็กแล้วจะยื้อสู้กับปะได้สบายขึ้นหรือเปล่าจากการที่มีบัฟหลบหลีกถึง 60% บวกกับตัวมันเองเราใส่เกียร์ให้อีก 40% นั่นเองนะครับมาดูกันดีกว่ากดอมตะไปนิดนึงนะครับผมเพราะโดนแช่แข็งแตงกวาลอยมารัวๆนะครับผมขึ้นทางคริแป๊บเดียวแตกอยู่เหมือนกันแต่พอมีลำโพงตอนนั้นแหละโอ้โหหลบหลีกพลาดขึ้นรัวๆพอลำโพงหายแตกยกฝูงเหมือนกันต้องพึ่งลำโพงค่อนข้างที่จะหนักนะครับขออีก1 รอบแล้วกันตานี้เราเจ้ายอมาช่วยกันหน่อยเพราะเมื่อกี้นี้เจมันไม่ได้บัฟเลยนะครับผมทำให้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่รอบนี้เราเจ้ายอที่มีหลบหลีก 40% ในตัวเหมือนกับเจ้าเจมด้วยนะครับพอได้รับบัฟก็จะกลายเป็น 100% เนี่ยเพื่อให้เจ้าเจมเนี่ยมันยืนได้บัฟนั่นเองนะครับผมพอได้บัฟแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ยังไม่มีลูกลำโพงโดนคริหายรัวๆนะครับผมมาเจ้าเจมบัฟหน่อยลำโพงเริ่มมาแล้วครับผมพอลำโพงเริ่มมาแล้วเป็นไงเริ่มยืนอยู่มากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเอาเราปล่อยเจ้าเจมมาเยอะหน่อยบัฟหน่อยโอเคครับผมบัฟมาเรียบร้อยครับผมก็ขึ้นว่าพลาดแบบรัวๆครับลองสังเกตกันดูว่าตัวชนอย่างเจ้ายอและเจ้าเจมขึ้นพลาดรัวๆครับผมได้เข้าตำแหน่งได้ยืนสู้กับปะแบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งเฮือกสุดท้ายนะครับผมเป็นไงโอ้โหมายืนกองกันหน้าบ้านศัตรูได้เต็มที่ครับผมไม่ต้องกลัวกับปะอีกต่อไปแล้วเองเมื่อมีบัฟลำโพงนี้ครับผมแต่พอบัฟลำโพงหายนี่ก็ชัดเจนนะครับว่าโดนคริหายทันทีนะแต่ว่าพอมีลำโพงเมื่อไหร่ก็คือพลาดรัวๆนะครับผมเด้งกันแบบยับนะเห็นไหมชัดเจนนะครับผมโอ้โหอันนี้ค่อนข้างเห็นความแตกต่างมากนะผมลองลดเจมลงดูนะครับไม่มีบัฟลำโพงช่วยจะเป็นยังไงนะครับดูเห็นไหมโดนคริเต็มตานะพอมีเจมมาก็จะได้ลำโพงแล้วก็ขึ้นพลาดรัวๆได้เข้าตำแหน่งรัวมากขึ้นไม่ต้องพึ่งเฮือกสุดท้ายกันเป็นหลักนั่นเองเอาเจมบัฟให้พี่หน่อยขอบัฟหน่อยลำโพงมันเริ่มไม่บัฟแล้วนะผมเพราะว่าไกลเกินเกือบได้บัฟไม่ทันได้บัฟอยู่ดีนะโอเคครับเริ่มได้บัฟอีก1 ครั้งครับผมเจ้ายอจะได้เข้าตำแหน่งแบบมีหลบหลีก 100% นะครับผมเห็นไหมความแตกต่างนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับผมเมื่อเราเปรียบเทียบการปล่อยเจมกับไม่ปล่อยเจมให้ดูนะครับยอจะติดเครื่องสุดท้ายน้อยลงแล้วก็ช้าลงมากแต่พอลำโพงหายเมื่อไหร่ก็แบบนี้นั่นเองนะครับผมคลีหายรัวๆจากนั้นมาลอง PVP แบบเป็นทีมกันบ้างดีกว่าบนลีกตำนานท็อป 10 กันเลยนั่นเองครับคนที่เพิ่งมาตีสดๆร้อนๆคุณบูร็อกนะครับผมจากญี่ปุ่นจะเห็นได้ว่าทีมเขาใช้ตามปกติเลยนั่นเองครับตามเมตานะไหนไม่ดูซิว่ารีเพย์เป็นอย่างไรเริ่มจากขโมยแร่ติดอย่างรวดเร็วครับและเจ้าเจมวิ่ง
งมากินพื้นที่อาเนียลำนำไปเรียบร้อยฝั่งบอทรีบกดพายุคืนกลับมาทีเพราะกินพื้นที่เร็วจนเกินไปเรากดพายุคืนไปและบอทกดแช่แข็งมาเรากดแช่แข็งคืนกันไปนะครับวิ่งมากินพื้นที่เติมอย่างรวดเร็วและกดอมตะไปแล้วก็เมเทโอพร้อมยัดบ้านให้แตกอย่างรวดเร็วทางคริตีกันแบบรัวๆครับผมเพราะว่าบัฟลำโพงยังไม่ทำงานนะครับผมแต่พอบัฟลำโพงจากเจ้าเจมติดหัวเมื่อไหร่ครับแบบนี้ครับผมจะเห็นได้ว่ายิงพลาดแบบรัวๆแล้วก็เริ่มสร้างกลุ่มกันได้มากขึ้นแต่เจ้ารอนทำแสบยกลอยแบบรัวๆนะครับผมทำให้เราสร้างกลุ่มได้ไม่เต็มที่มากนักแต่ว่ายังพอยื้ออยู่ได้นั่นเองครับผมจากความสามารถบังคับป่วนที่ช่วยเสริมทำให้ศัตรูวิ่งมาเติมทีมได้ไม่ทันท่วงทีนั่นเองครับผมเราก็เลยพอมีจะสร้างกลุ่มยืนได้อยู่บ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวชนจะเห็นได้ว่ายืนรอดเยอะเป็นพิเศษเลยเนาะแล้วก็เจ้ายอค่อยๆมูฟกลับไปทำให้ฝั่งศัตรูไม่สามารถเข้าตำแหน่งได้นั่นเองครับผมฝั่งเราเริ่มเข้าเมตายืนไกลแล้วก็กลุ่มเนี่ยเริ่มเป็นก้อนมากยิ่งขึ้นสามารถสวนกลับไปได้แบบนี้ครับผมตัวชนบัฟลำโพงยืนกันเป็นตับนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฝั่งศัตรูก็เริ่มเกรงกลัวแล้วครับว่าปิดดาเมจไม่ลงแบบนี้อาจจะโดนสวนด้วยเมตายืนไกลหรือเปล่าแต่เจ้ารอนยังเบรกไว้ให้อยู่นะครับมีสิทธิ์จะพ่ายแพ้50-50นะครับจังหวะนี้แล้วพอตกกลับลงมาชุดใหม่โดนยกใหม่โอ้โหให้รอนมันทำแสบจริงๆกว่าตานี้แต่ว่าตัวชนจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีบัฟลำโพงแล้วไม่กลัวเลยครับผมสำหรับคริจากกับปะกลายเป็นฝั่งศัตรูโดนคริและโดนนำสวนหายแทงครับผมกลุ่มเขาหายหมดเรียบร้อยแต่ฝั่งเราโอ้โหสร้างกลุ่มกันได้เรียบร้อยครับผมกลับกลายเป็นว่าเราชนะกลับมาได้นะครับผมเป็นยังไงล่ะบัฟลำโพงของดีจัดชนะเลยถัดมาเจอกิล SL จากเกาหลีกันบ้างครับผมไหนดูซิทีมเขาเป็นอย่างไรก็ตามเมตาแต่เน้นไปทางหยุด5 วิมากกว่าไหนดูรีเพย์ซิเอาต่างฝ่ายต่างมีเจวิ่งมากินค้ำกลางแมปนะครับผมแต่ฝั่งบอทเนี่ยได้บัฟลำโพงก่อนทำให้ยืนค้ำรอดได้นานกว่าฝั่งบุกนี่คือหายเรียบนะครับผมต่างฝ่ายต่างกดแช่แข็งไปแต่เรามีลำโพงช่วยค้ำแล้วก็มีเฮือกสุดท้ายช่วยค้ำอยู่ก็ทำให้ดันระยะออกมาไม่ได้ครับผมและฝั่งเราก็โดนกระโดดข้ามมาแต่เคลียร์ได้อย่างรวดเร็ววิ่งมากินพื้นที่กลับมากินตำแหน่งเดิมยัดหน้าป้อมได้อยู่ครับและฝั่งบุกก็ไม่สามารถสร้างกลุ่มกันได้แบบนี้ต้องรีบกดไอเทมสวนบ้างแล้วหรือเปล่ายังไงดียังยื้ออยู่อีกเหรอยังไหวเลยครับพี่โอ้ฝั่งบอทกดอมตะไปแล้วครับเรากดบ้างไหมจะไหวหรือเปล่าโอเคไม่ไหวครับผมต้องกดอมตะบ้างแล้วนะครับไม่อย่างนั้นแล้วน่าจะโดนคริหายหมดเพราะว่าบัฟลำโพงมาช้าซะเหลือเกินนะแล้วก็เริ่มโดนยัดหน้าป้อมอยู่แต่ลำโพงติดช่วยได้บ้างอยู่นะครับทำให้ไม่หายยกฝูงนะครับยังมีรอดสร้างกลุ่มได้อยู่บ้างครับแต่ว่าถ้าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยังดีที่รอนช่วยยกไปบางส่วนทำให้ยังยืนคำสร้างกลุ่มกันได้อยู่บ้างครับแต่ว่าฝั่งบอทนี่คือยืนกันเป็นตับอยู่เหมือนกันครับผมจากบังคับป่วนความสามารถทำให้รอดอยู่ได้แต่สุดท้ายไม่ไหวกดพายุกันไปกันมาแต่ว่าเรามีเจ้าเจงครับผมสำหรับฝั่งบอทวิ่งมากินพื้นที่เหมือนเดิมเท่ากับพายุไร้ผลนะครับผมโอ้โหแบบนี้แล้วก็ฝั่งบอทเหมือนจะเติมดาเมจได้ทันด้วยครับและรอนทำได้ดีมากยกลอยจังหวะสุดท้ายทำให้ฝั่งเขาเติมดาเมจไม่ทันสุดท้ายปิดดาเมจแล้วโดนลำนำคริป้อมแตกทันทีครับจบเกมฝั่งเราชนะกันไปต่อมายังเป็นคนเดิมครับที่มาตีเราแต่รอบนี้เขาชนะเราเนาะมาดูซิว่าเขาแก้เกมเจ้าเจมยัดหน้าป้อมอย่างไรนั่นเองหน้าตาทีมอาจจะแตกต่างไปเล็กน้อยแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยต่างอย่างชัดเจนนะครับผมมาถึงเขาวิ่งมากลางแมปแล้วก็ปล่อยบอทใช้น้ำแข็งอะไรกันไปก่อนนะครับผมให้ฝั่งเราได้เปรียบเชิงไอเทมกันก่อนเพราะว่าทีมเรายังสร้างกลุ่มหน้าบ้านกันได้อยู่นั่นเองเนาะแม้จะโดนเจ้าเจมยัดป้อมอยู่ก็ตามแต่ว่าดาเมจมันเข้าไม่ถึงเรานั่นเองนะครับตอนนี้ก็เลยยังยื้อสู้ได้แต่พอไม่ไหวเขาก็เริ่มกดพายุออกไปก่อนเลยครับเพื่อให้ไม่โดนยัดหน้าป้อมเนาะแต่รอบนี้ต่างจากเดิมครับเรามีแช่แข็งเพื่อเบรกเขาไม่ให้มายัดหน้าป้อมเราในจังหวะที่2ได้นั่นเองแม้เราจะกดพายุก่อนพอศัตรูเริ่มวิ่งมาเรากดอมตะสวนกลับไปเพราะว่าไอเทมเราเหนือกว่านั่นเองครับจังหวะนี้รอนทำหน้าที่ยกลอยได้เป็นอย่างดีแล้วก็ฝั่งเราสร้างกลุ่มกันรอดนะครับไม่โดนยัดหน้าป้อมแล้วก็ทำให้ฝั่งเขาสร้างกลุ่มไม่อยู่นั่นเองครับเริ่มดาเมจสวนกลับไปหายไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองครับผมเป็นไงดูดีขึ้นเยอะนะครับผมวิธีแก้เจนก็คืออย่าให้มันมายัดหน้าป้อมเราได้ครับแล้วก็รีบปิดดาเมจไปเรื่อยๆนั่นเองน้องไม่ต้องรีบไปยัดหน้าบ้านเขาก็ได้แต่ว่าอย่าให้เขายัดเราได้เองครับไม่งั้นแล้วเราอาจจะดันไม่ออกก็ได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้เป็นไงเราสร้างกลุ่มด้วยเมตายืนไกลกันได้ครับพอกินระยะได้สักกลางแมปนั่นเองเนาะไม่โดนยัดหน้าป้อมยังไงก็มีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองครับทำให้โอกาสได้เปรียบเราค่อนข้างที่จะสูงครับแล้วก็ค่อยๆดันระยะไม้เรื่อยทีเล็กทีน้อยเพราะศัตรูไม่สามารถเข้าตำแหน่งได้นั่นเองนะครับผมโดนคริหมู่โดนอะไรต่างๆนานารัวๆกันไปแม้จะมีบัลลังก์พงช่วยก็ไม่ไหวอยู่ดีครับผมเพราะจำนวนมันเยอะมากจริงสำหรับฝั่งบุกนั่นเองครับผมค่อยๆละลายหายไปทีละตัว2
ตัวครับผมโดนป่วนก็ไม่รอดอยู่ดีครับเราสร้างกลุ่มกันได้เยอะมากเพียงพอแล้วสุดท้ายปิดดาเมจทางคริได้บัฟลำโพงไม่ทันนะครับผมป้อมก็กำลังจะแตกโดยเร็วครับผมนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงชนะและเรามีอีกหนึ่งตัวอย่างให้ดูกันนะครับว่าถ้าหากปล่อยสบายใจให้เขายัดหน้าป้อมมาและกะหวังจะใช้เมตายิงไกลสวนกลับไปเนี่ยมันอาจจะสายเกินแก้ไปก็ได้ครับผมลองดูตานี้กันดีกว่าเจ้าเจวิ่งมายัดหน้าป้อมนี้ไอเทมอะไรไม่กดเลยครับผมโดนครีป้อมแตกทันทีไม่ทันได้ใช้ไอเทมครับหรือจะเป็นคนไต้หวันคนนี้ของที่ฝั่งบุกเนี่ยเขาเอาบอสมืดที่มีลบบัฟมาช่วยนะผมหรือบางทีจะเลือกเป็นลูเดียสก็ได้เองครับไหนดูซิว่าเขาแก้เจ้าเจมอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมลำโพงติดกันแบบรัวๆเลยเนาะและยังไงดีครับผมฝั่งบุกก็สร้างกลุ่มเมตายืนไกลกันได้อยู่นะครับแล้วก็มีบอสมืดยิงไกลมาแม้จะโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ว่าจังหวะที่โดนก็สามารถลบบัฟบนหัวออกไปได้ทั้งหมดเลยแบบนี้ครับติดถุงเงินนั่นเองเนาะทำให้ลำโพงไร้ผลนะครับผมลบในจังหวะเดียวเลยหลบหลีกกับหลบสกิลก็ไม่มีประโยชน์เลยครับผมสำหรับบัฟจากเจ้าเจมนั่นเองครับผมทำให้กระปะคีเข้าได้ง่ายเหมือนเดิมครับหลบแค่40ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับผมและยังไงดีกลุ่มหายเรียบนะครับแล้ววิ่งมาเติมดาเมจได้ทันด้วยผมแม้จะโดนป่วนกลับไปบ้างแต่ก็ยังคงยืนอยู่รอดได้นั่นเองนะครับผมสำหรับฝั่งบุกส่วนฝั่งรับก็โดนยกลอยปั่นป่วนรัวๆโดนยัดบ้านโดนลำนำรัวๆสร้างกลุ่มก็ไม่ได้ครับแล้วก็โดนบอสมืดลบบัฟเป็นช่วงๆด้วยนั่นเองครับผมสุดท้ายไม่น่ารอดครับต้องหวังพึ่งเฮือกสุดท้ายอย่างเดียวแล้วเพราะลำโพงไม่ทันได้บัฟใช้งานเลยนั่นเองครับผมสุดท้ายโดนยัดบ้านเรียบร้อยแตกทันทีครับผมจบเกมบทสรุปการใช้งานเจ้าเจมตัวนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าสกิลบัฟนี้เป็นจุดเด่นหลักของมันจริงๆนะครับทำให้ทีมเรายืนสร้างกลุ่มได้นานมากยิ่งขึ้นเมื่อลำโพงบัฟนี้ติดหัวนะครับผมบวกกับหลบหลีกในตัวของเรนเจอร์ตัวอื่นที่เราใส่ให้เข้าไปนะถ้าหากเกิน80ขึ้นไปเนี่ยบอกได้เลยว่าเรนเจอร์เรายืนรับดาเมจกับปะได้สบายๆเพราะว่ามันหลบได้เองเนาะแม้แต่เจ้ายอที่เราใส่หลบหลีกเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็ยืนรอดได้นานมากขึ้นครับแต่สุดท้ายก็ต้องพึ่งเจ้ายออยู่ดีนะครับผมในการเป็นตัวชนหลักเนาะเพราะว่ามันมีเฮือกสุดท้ายนะครับผมเพราะไม่ใช่ทุกจังหวะที่เจ้าเจมเนี่ยมันจะบัฟลำโพงช่วยกับเพื่อนร่วมทีมได้มีหลายจังหวะที่อาจจะโดนบอสมืดลบบัฟหรือจะเป็นลูเดียลบบัฟก็ได้หรือจังหวะที่มันโดนป่วนพอดีไม่ได้บัฟติดหัวพอดีก็มีหลายจังหวะเหมือนกันนั่นเองเนาะจังหวะแบบนั้นก็จะโดนคลิกกับปะตายได้บ่อยอยู่สุดท้ายก็ต้องไปหวังพึ่งเฮือกสุดท้ายอยู่ดีครับมันเหมาะกับเป็นตัวชนรองเสริมทีมมากกว่าครับผมถือว่าดีในตำแหน่งนี้เนาะแต่ว่าไม่เหมาะกับเป็นตัวชนหลักให้แก่ทีมนั่นเองส่วนสกิลดาเมจหรือสกิลป่วนที่1นี้ครับต้องยอมรับตามตรงเลยว่าเห็นได้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะอาจจะโดนป่วนจากฝ่ายตรงข้างที่จะเยอะเนาะและเราเนี่ยไม่ได้ใช้ลาสแท็กด้วยเพราะว่าไม่มีตั๋วรีแล้วนั่นเองครับก็เลยไม่ได้เห็นประโยชน์มากมายนักสำหรับสกิลที่1นั่นเองใครที่ใช้ลาสแท็กเนี่ยอาจจะเห็นประโยชน์ตรงจุดนี้มากยิ่งขึ้นก็ได้แต่ว่าแลกการที่มันก็โดนอาเนียลำนำได้เนาะแต่พอเราเลือกเป็นการลำนำเนี่ยเราก็ไม่โดนอาเนียลำนำเลย 100% นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นผลลัพธ์ของสกิลที่1เลยเหมือนกันนั่นเองครับแลกกันไปและพวกสกิลบังคับอย่างการหยุดเวลา5 วิหรือว่าขโมยแร่นี้เห็นได้ชัดนะครับว่าติดดีอยู่แล้วส่วนระบบพรสวรรค์นะครับผมบอกได้เลยว่าความสวรรค์หลักขั้นที่1นี้ไม่มีความจำเป็นต้องปลดเลยก็ได้เนาะใครไม่ไหวก็ไม่ต้องปลดก็ได้ครับใครไหวอยากปลดก็โอเคไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นดาบ2 คมเนาะที่สามารถวิ่งกินพื้นที่แล้วทีมเราตามไม่ทันโดนสอยหายหมดอย่างที่เราโชว์ใน PVP ไปหรือว่าบางจังหวะวิ่งเร็วยัดหน้าป้อมได้และทีมเราเติมทันเราก็สามารถปิดดาเมจจากการเขาลงได้เองนะครับผมโอกาสแพ้โอกาสชนะก็50-50ทำให้ลีกตำนานหลายๆคนนี้ที่เขาปั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขานิยมใช้ในเกมบุกซะมากกว่านะครับจะเห็นได้ว่าคุณถั่วงอกเป็นตัวอย่างเนี่ยนะเขาใช้ในเกมบุกทีมที่3ของเขานะครับในการยัดหน้าป้อมให้จบเร็วเลยนั่นเองนะครับส่วนตั้งรับนี่เขาก็ไม่ได้ใช้เลยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถบังคับบอทได้ว่าเจ้าเจมจะปล่อยก่อนปล่อยหลังแล้ววิ่งเร็วไปก็ไม่ดีวิ่งช้าไปก็อาจจะไม่ดีบัฟลำโพงไม่ทันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะฉะนั้นแล้วคุมเองกับมือจะง่ายกว่านั่นเองนะครับใช่แล้วหากคนถามว่าตัวนี้จำเป็นต้องเปิดตามล่าหาหรือเปล่าสำหรับลีกทั่วไปที่ไม่สามารถปั้นสุดได้และก็เกียร์ไม่สามารถใส่สุดได้แบบนี้เนี่ยประโยชน์จุดเด่นทางด้านบัฟมันอาจจะไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนมากสักเท่าไหร่นะผมก็เลยแนะนำว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปิดมากขนาดนั้นขึ้นอยู่กับความชอบแล้วการสำหรับเจ้าเจมนักแข่งรถตัวนี้เนาะแต่ถ้าไปลีกระดับสูงเนี่ยการใส่เกียร์จัดเต็มได้เขาปั้น9 ดาวแม็กไหวนะครับผลลัพธ์การบัฟหลบลีกก็จะเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะเมื่อสักครู่นี้เราก็โชว์กันไปแล้วว่าท็อป10แบบนี้เนี่ยมันยังเห็นผลชัดเจนมากๆเลยหากเราใส่สุดให้มันได้นั่นเองเนาะแต่เนื่องจากเมตายืนไกลในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เลยไม่ได้รับความนิยมในการเอามาใช้ติดทีมเมตาตั้งรับสักเท่าไหร่และก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยก็ด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย